คนอย่างกูอะถ้าดีก็ดีใจให้อะแต่ถ้าร้ายกูบอกได้คำเดียวว่ามึงรับให้ได้ก็แล้วกันถึงกูอะไม่ได้อารมณ์ดีทุกวันเข้าใจเลยมึงอย่าเห็นกูเป็นแค่ตัวตลกเดี๋ยวมึงจะตลกไม่ออกเข้าใจถ้ามึงทำตัวให้กูเกรงใจกูก็ไม่คิดที่จะก้าวร้าวใส่ใครเข้าใจต้องรุนโย่แต่คนอย่างกูอะใจไม่ดำจำไม่ลืมทุกการกระทำเข้าใจดีมาดีตอบอัปรีมาอัปรีตอบเข้าใจต้องรุนโย่กูไม่ได้เฟี้ยวแต่กูไม่เคยเลี้ยวให้ใครเข้าใจมาแบบไหนคืนแบบนั้นอารมณ์ไม่ใช่ดีมันหน้าตาอย่ามาบ้ากับกูไม่ว่าอายุมาอายุน้อยกูไม่สนใจไม่ใช่พ่อแม่กูเข้าใจ